ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้เป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ต 4G LTE router นะครับก็คือเป็นเราเตอร์สายซิมนั่นเองซึ่งคนที่ซื้อยุคแรกๆเนี่ยจะเป็น Wi-Fi 2.4 อย่างเดียวนะครับก็คือตัวนี้อย่างเช่นผมเนี่ยผมใช้ช่วงแรกๆเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วอาจจะ 4 ปีกว่าๆนี่แหละครับเป็น 4G LTE อย่างเดียวไม่มี Wi-Fi 5G นะครับตัวนี้มันลำบากนิดนึงตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับทุกบ้านก็จะมี Wi-Fi 2.4 หมดทำให้ Wi-Fi 2.4 เนี่ยค่อนข้างจะชนกันเยอะแล้วมันมีปัญหาในการส่งข้อมูลส่งช้าอะไรพวกนี้ครับก็แนะนำเป็น Wi-Fi 5G 5 กิกนะครับจะส่งข้อมูลได้เร็วกว่าทีนี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงผมก็มีไอเดียครับผมได้เราเตอร์ที่เป็นรียี่บายหรือเจียมานะครับตัวนี้แรงมากตามที่รีวิวไปนะครับก็เลยเอามาขยายสัญญาณของ Tenda 4G ตัวนี้รับคลื่น 4G มาได้ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างแรงอยู่นะครับแต่พอออกมาเป็น Wi-Fi 2.4 เนี่ยมันชนกับข้างบ้านมันทำให้ Wi-Fi เองเนี่ยมันช้านะครับก็เลยใช้วิธีต่อสายแลนจากตัวนี้มาเข้าตัวนี้เราจะได้ความเร็วที่เป็น Wi-Fi 5G เร็วขึ้นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ภายในบ้านก็เร็วขึ้นนะครับโดยใช้ตัวนี้เป็นหลักรับอินเทอร์เน็ตมาจากตรงนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยนะครับเชื่อมต่อพอร์ต LAN จาก 4G LTE router มา1พอร์ตนะครับแล้วก็มาเสียบพอร์ต WAN เนี่ยครับพอร์ต WAN ของตัวรียี่นะครับตัวนี้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สายไฟก็มาเสียบเข้าไปตรงแจ็คของเขาเนี่ยนะครับโอเคมาดูกันไฟติดแล้วครับตัวนี้เป็นไฟอยู่ตรงนี้นะครับพอไฟติดแล้วไฟจะกระพริบเพื่อเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่นะครับไฟกระพริบแล้วนะหลังจากที่กระพริบแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวไฟจะติดนิ่งนะครับแสดงว่าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เข้าได้เราสามารถควบคุมผ่านมือถือได้นะครับโอเคผ่านไปแป๊บหนึ่งตัวไฟหยุดแล้วนะครับหลังจากที่คุณเชื่อมต่อแบบนี้แล้วจะเห็นว่าไฟอินเทอร์เน็ตกระพริบนะครับโดยที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะจะถูกปล่อยผ่านสายแลนเข้ามาหาเราเตอร์ตัวนี้ซึ่งเราเตอร์ตัวนี้ก็จะปล่อยสัญญาณ 5G กับ 2.4G ออกมานะครับจริงๆผมแนะนำให้ปิดนะปิด 2.4 แล้วเปิด 5G อย่างเดียวเพื่อให้รียี่ตัวนี้ปล่อย 5G ส่วนตัวนี้ปล่อย 2.4 ก็ได้หรือจะปิดตัวนี้ไปก็ได้ทุกอย่างเลยนะครับโดยตัวนี้ทำงานค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อกับ Cloud App ได้เช่นเดิมตัวนี้นะครับเราเข้ามาดูในตัวนี้จะค่อนข้างช้านิดนึงเนื่องจากเขาออกเน็ตผ่าน 4G ตัวนี้นะครับโดยเราเตอร์ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นพอร์ต WAN นะครับเชื่อมต่อกับตัวนี้ Wi-Fi ผมปล่อยตัวเดียวคือ Wi-Fi 5G ตัวนี้ Macman 5นะครับ Client เชื่อมต่อก็คือเครื่องผมเองเครื่องนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับแล้วเราสามารถที่จะเข้ามาดู Client ได้ดูส่วนอื่นๆได้เช่นเดียวกันแล้วก็สามารถทดสอบสปีดได้เช่นเดียวกันแต่สปีดก็น่าจะไม่แรงเท่าไหร่เนื่องจากเป็น 4G LTE นะครับของ AIS ลองทดสอบเนี่ยครับจะเป็นเชื่อมต่อกับ AIS นะครับสปีดก็จะอยู่ประมาณนี้แต่การใช้งานภายใน LAN พวกเนี้ยเขาเร็วดีนะขึ้นอยู่กับสปีดแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของคุณเลยว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตตรงเนี้ยเท่าไหร่นะครับตอนนี้คือแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต14เมกนะครับกับ18เมกโดยการ Copy ข้อมูลผ่าน Wi-Fi ตัวเนี้ยเร็วแน่ๆนะครับปกติถ้าเกิดสัญญาณ Wi-Fi 2.4 แถวๆบ้านกับข้างบ้านมันชนกันเนี่ยความเร็วจะอยู่ประมาณ1เมก2เมกแถวๆเนี้ยแต่คุณยังสามารถที่จะได้ข้อดีของคลื่น Wi-Fi 5 กิกความเร็วสูงกรณีที่เป็นบริเวณใกล้เคียงแถวๆเนี้ยที่มี 2.4 เยอะคุณก็ข้ามมาใช้5กิกนะครับ5กิกจะได้ความเร็วค่อนข้างเยอะเลยสังเกตตรงเนี้ยถามว่าอันที่ไหนไปอันที่ตัวนี้ครับความเร็ว 4G LTE ที่เป็นสัญญาณมือถืออินเทอร์เน็ตมือถือนะครับแล้วปล่อยสัญญาณผ่านแลนมาเนี่ยมันเร็วแน่ๆนะครับตัวนี้ก็เลยได้อยู่ที่ประมาณ14กับ19เมกะบิตเปอร์เซกนะครับก็เป็นไอเดียในการประยุกต์ใช้ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีสัญญาณ Wi-Fi 5 กิกกับ 2.4 กิกที่เป็นเราเตอร์นะคุณสามารถเอามาขยาย 4G LTE เราเตอร์ที่มีพอร์ต LAN แบบนี้ได้เลยนะครับเป็นไอเดียนะ
ผมก็ทำแบบนี้กับเวลาที่ไปที่โรงแรมไปเที่ยวหรือย้ายสถานที่แบบนี้ครับก็เอาตัวนี้ไปเราก็มีตัวนี้พกไปด้วยนะครับอาจจะดูพลังนิดนึงแต่มันก็สบายกว่านะครับดูสบายใจดีคลื่น 2.4 ตรงเนี้ยถามว่าอ๋อโอเคถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณที่คลื่นไม่ได้มีการชนกันมากมายคุณก็ใช้ตัวนี้เลยแล้วก็ปล่อย 2.4 มาก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าข้างบ้านหรือห้องอื่นๆหรือคอนโดอะไรพวกเนี้ยที่มันมี 2.4 เยอะๆหนาแน่นเนี่ยครับ 2.4 มันจะไม่วิ่งเลยวิ่งแค่1เมกเองนะครับก็หลีกเลี่ยงมาใช้ Wi-Fi 5 กิกแบบนี้มาขยายต่อพ่วงนะครับก็จะเชื่อมต่อตรงนี้ได้เร็วแล้วก็ไปออกผ่าน 4G LTE ที่เป็นเน็ตมือถือแทนนะครับก็เป็นไอเดียง่ายๆนะครับที่ผมหลีกเลี่ยงจากคลื่น Wi-Fi 2.4 มาใช้คลื่น5 กิกโดยการต่อพ่วงแบบนี้ตัวนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้ร้อนมากแล้วก็สัญญาณแรงมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ